พี่น้องครับโอ้ยบักอากเลยง่ายเลยปุ่นนะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังพบพ่อกันกับช่องอีสานติดภูครับมื้อนี้พามาเก็บเห็ดเพาะครับมีอยู่บ่นี่ครับพี่น้องครับย่างมาแป๊บนึงก็ได้แล้วครับมีอยู่อยากหายากแน่ครับเก็บเล่มขี้เก่าพ่นครับเล่มขี้เก่าพ่นของใดเพิ่นบ่เห็นกับเพราะใดอยู่แหละครับใส่ไปเฝ้าเอาตัวเดี๋ยวสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งน้อยขาวๆแต่ละคนนึงไหนเดี๋ยวเคลียร์น้ำมูนี่เลยเด้อนี่ครับไข่หนึ่งทั้งไหนยังหาอันซุ้มที่มันม่วมขี้ดินนะครับซุ้มที่มันพ่นขี้ดินนี่บ่นี่ครับพี่น้องครับนี่ไข่บางแง่เลยนี่โอ้อากเลยนี่แง่เลยแง่เลยโอ้โอ้นี่เน่าแล้วพอไหวพอไหวเดี๋ยวเอาครับเดี๋ยวหลายอันอยู่สามสี่อันยังไงครับหาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับรีอยู่น้ำสองหินดูหินก็มองละอันสองอันไปที่นะครับเบอร์เตะเงี้ยเดียวเห็นไหมนี่อันนึงยังก็ไม่เจอน้อยนี่ขวดอะไรนี่โอ้ยหากพริกหากพริกติดกันเลยนี่นี่อากเลย
ต้องเคลียร์มันจะน้อยนี่ไงครับนี่ไงขี้ดินฟ้องเข้าตานี่ครับเก็บเล็กผสมหน่อยไปลองละอัน2 อันไปนี่เห็นไหมครับขาวแล้วดีซะดิขึ้นมามาแค่นี่อันเดียวไม่มูซ้ำพ่อแต่ละอันครับเหลียคนมันเหลียเพิ่นพ่อแต่ละใครกับเจ็บแต่ละใครนี่แหละครับเลี้ยนั่งหามูลอยู่บ่น้อยแท้น้อยลายโอ้นี่โอ้แม่ได้ทีละอัน2 อันไปได้อยู่นี่เห็นแล้วนี่แล้วนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมโอ้2-3 อันครับหามูนี่กันหามูนมือกันมูนกันมูนอ้อมๆกันโอ้ยครับอันนี้ถ้าบ่ผิดพลาดนี่ยุงกัดขนลิ้นใหม่ๆครับยุงลายขนลิ้นหัวตะเศร้า3 อันครับ3 อันเสียมตัวนี้ดูตัวไต่โอ้บอกแล้วนี่น้อยนี่จำเลยแต่ละสีเห็นดอกเนี่ยเดี๋ยวเอาเฉพาะเลยหมดนี่ดอนนี่กำนึงพอดีนี่ ง่างมันเลยอยู่ข้างก้อนหินหมดยังแล้วครับ
อดไข่หนึ่งครับคือสีนี้อันเดียวเท่านี้แหละหนึ่งสองหามูลก่อนนี่ดีเลยครับน้องครับคนบ่เห็น3 วันเลยจุ่มกันเลย3 วันจุ่มกันเลยเราต้องหามุมนี่ดีสีหมดแล้วบ่โอ้นี่หน่อยผมไม่นี่ห้อยขี้คือจอครับ4 อันนี่ห้อยขี้คือจริงครับขี้คือจริงมันขี้น้อยมันครับใครเป็นไงไปก่อนเอาหนีก่อนกวดดีๆก่อนขวดมันหมดนี่แหละได้โอ้ยังครับเห็นแล้วมันมาอยู่ทั้งพี่มูนพี่เดี๋ยวผมนี่มูมันเห็นแล้วครับอันนี้ออกก่อนไม่ออกก่อนเป็นน้อยนะครับขาวๆนี่หมดละโอ้อันละอะไรกันนะกองกันมานี่หาอีกกันวัดหามือนิดวันนี้หน่องนี่ดินแตกๆนะเสียหน่อยมันโอ้ยบนไงวะนี่ดีกันอะไรนี่บนระบบส่งคือว่าสิมดแล้วโดนหมดแล้วนี่ครับได้นอนเดียว
ครับได้ดอนเดียวไปครับหาต่อไปเรื่อยๆโอ้โหนี่นึงหัวขาวนี่อ่ะเยี่ยไปไหม้ออกครับมันโอ้ยขาดเครื่องสองเลยชกลงไปเบาๆบอกเดี๋ยวสิแตกเรื่องนี่ไงเอาไหนแล้วพอเสียปุ้งเดือนว่าเป็นเห็ดพอเห็นนี่ดิโอ้ร้อนจัดแล้วมือก็ได้ปะโอ้นี่ไงบ้ามันเห็ดพอเสียไปใส่โอเคเจ้าพี่น้องครับโอ้ยหมดอากเลย ง่ายเลยปะนะ หมดแล้ว สามไข่บักง่ายเลยปะนะสามดอกอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับวันนี้ครับสิกลับบ้านนะครับพอแล้วสรุปผลงานครับ ลงกูแล้วเมื่อยแล้ว ครับพอได้อยู่ได้กินครับก็ถือว่าผ่านครับมาหาเห็ดพอมื้อนี่ถือว่าประสบความสำเร็จครับ มาสวยมาสวย มาสวยลายส่วนสีขึ้นผู้แปร2 โมงแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ